สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ทะเลสาบเกรเยอร์เซอร์เซคันโทนไฟร์บวกนะคะ พอดีวันนี้มาส่งขนมไทยแถวนี้ค่ะ ก็เลยแวะเก็บวิวสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ จะสวยถูกใจแค่ไหน เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาติชมด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ